Ja, just like you look. Oh yeah, yeah, that's good. Stop in the middle of the highway. จอดต้มเมื่อวานได้2 4 พี่โก้เราเข้าไปได้เลยหรือยัง มันไม่สิคะต้องดูก่อนแล้วเพราะว่ามีหน้า ไว้พรุ่งนี้อย่างเดียว